ก่อนออกเดินทางข้อยก็ได้กะเกียมเอาอุปกรณ์จำนวนหนึ่งเดินทางไปนำที่แน่ๆกล่องหลักที่ข้อยใช้ในการถ่ายวล็อกก็จะมีกล่อง Action Cam Xiaomi Hikari Nikon D3.3 และก็ Sony A6.3 ถือไปเผื่อนำแต่ส่วนใหญ่ข้อยก็บ่ได้ใช้เหตุผลที่ถือไปนำก็ย้อนอยากเอากล่องนี้เก็บภาพ Landscape ข้อยได้ออกเดินทางประมาณ 9:00 น.โดยที่ว่ารถจักรข้อยเกิดมีปัญหาอย่างหัวถูกเย็บเหล็กตะปูข้อยได้เอารถไปแป้งตอน 8:00 น.หลังจากแป้งรถแล้วพร้อมออกเดินทางไปดอนแดงจากบอนข้อยอยู่บ้านนพโลหรือปากเซไปหาดอนแดงซึ่งข้อยได้เดินทางไปเส้นทางบ้านสีจันโทเป็นเส้นทางไปเมืองปทุมพรระยะเวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงด้วยที่ว่าข้อยขับรถแล่นช้าซึ่งข้อยบ่มักขับรถแล่นด้วยความไวสูงมันจะเฮ็ดให้ข้อยขาดการสัมผัสบรรยากาศในระหว่างการเดินทางก็เป็นแนวนี้เนาะอยู่ดียังบ่ได้มาฮอดแม่น้ำคลองดอนแดงก็ประมาณ 11:00 น.สวยจากนั้นข้อยก็ต้องลงขึ้นบักข้ามฝั่งซึ่งข้อยมีแต่รถจักรคันเดียวราคา 5,000 กีบต่อคันแต่บ่ฮู้ว่าเขาคิดเป็นรถหรือเป็นคนมีแต่ข้อยจ่ายเงินสด 5,000 กีบให้เขาแล้วก็แล้วหลังจากได้ข้ามฝั่งแล้วข้อยก็ได้เดินทางไปหาเพื่อนพี่น้องของน้องชายก่อนพวกข้อยเดินทางมา2คนซึ่งเพิ่นมีพี่น้องอยู่ที่นี้ระยะทางมาฮอดนี่แต่ปากเซหรือบอนข้อยอยู่เบิ่งจากคองเตอร์รถข้อยแม่นประมาณ40กิโลเมตรเมื่อได้มาฮอดเรือนพี่น้องของน้องชายข้อยก็ได้พักผ่อนก่อนครั้งหนึ่งซึ่งเจ้าของเรือนเพิ่นก็ได้ต้อนรับเป็นอย่างดีพร้อมกินข้าวเที่ยงข้อยก็กินเต็มที่เพื่อเติมพลังไปต่อหลังจากนั้นก็ได้ถามข้อมูลคนในบ้านเล็กน้อยบ้านนี้มีอยู่8หมู่บ้านตะกี้มี8เลยเข้ามาเขาใส่กันแบบมีหาฮัดกลุ่มมายังมีหาเขาเจ้าว่าแต่ก่อนในดอนแดงมี8หมู่บ้านแต่ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาเจ้าได้จัดร่วมกันเหลือ5หมู่บ้านบ้านทำอิฐคือบ้านสีจันโทบ้านหัวดอนบ้านสีมงคุลบ้านมุงคำและบ้านเปื่อยดาวหลังจากนั้นเวลาประมาณ 14 โมงข้อยก็ได้เดินทางไปวัดพุทธลังศิริไสยวัดบ้านมุงคำซึ่งทั้งหน้าวัดก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเห็นแล้วบ่อยากกลับอยากให้ตัวเองอยู่โดนๆดอนแดงได้รับการสงวนรักษาไว้เป็นอย่างดีโดยเริ่มจากการข้ามฝั่งแม่น้ำโขงด้วยเรือแบบลาวเดิมสำหรับคนอยากมาเที่ยวภายในดอนแดงอาจจะเที่ยวโดยการย่างขี่รถถีบหรือรถจักรก็ได้หรือจะมาพักผ่อนหย่อนใจอยู่เทิงหาดทรายสีขาวและชื่นชมความงดงามของทัศนียภาพแห่งแม่น้ำโขงและเทิงฝั่งตะวันตกของเมืองจำปาสักที่มีสายจอมภูสูงถึง 1,416 เมตรที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติซึ่งก่อให้เกิดเป็นภาพอันน่าจดจำข้อยก็ได้นั่งสัมผัสกับบรรยากาศมีลมพัดไปมาได้ยินเสียงต้นไม้บางครั้งก็ได้ยินเสียงตีกลองจากศาลาในวัดหลังจากนั้นข้อยก็ได้เดินทางไปต่อหาวัดป่าสมิกเมื่อมาฮอดแล้วข้อยก็ยังบ่แน่ใจว่าแม่นวัดป่าสมิกหรือบ่คิดว่าน่าจะแม่นแต่สิ่งที่บ่น่าคิดข้อยคิดว่าจะมีคนหรือพระครูบาอาจารย์แต่ก็บ่พบเห็นไผจักคนจะเห็นว่าวัดออกไปด้วยตะนางอาจจะเป็นย้อนเพิ่นบ่อยากให้คนอื่นเข้าไปในเขตนี้ข้อยก็เลยบ่ได้อยู่นี่ดนหลังจากนั้นข้อยก็เดินทางไปต่อที่หาดทรายดอนแดงที่บ้านพักซึ่งข้อยก็บ่จื้อชื่อข้อยก็ฝากรถอยู่หั่น
แล้วข้อยก็เดินทางด้วยสองขาพลังสองมือพร้อมแบกเป้กระเป๋าเมื่อย่างมาหอดแค่แม่น้ำคลองดอนแดงก็จะเห็นเขาเจ้าบริการขามบักไปมาเพื่อเอาลูกค้าหรือเครื่องของต่างๆขามมาดอนจุดนี้เป็นจุดที่กว้างใหญ่เงียบสงบซึ่งเหมาะกับข่อยจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้มันเฮ็ดให้ข่อยผ่อนคลายได้เปิดรับมุมมองใหม่ๆข่อยก็เป็นคนค่อนข้างจะบ่มีเพื่อนถึงว่าข่อยจะเดินทางมากับน้องชายแต่น้องชายก็เป็นคนบ่มักการเดินทางแต่เพิ่นก็มาแนะนำเยี่ยมยามพี่น้องซื่อๆมันเฮ็ดให้ข่อยรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ข่อยมาคนเดียวแต่จังได๋ก็เถาะข่อยก็มีเพื่อนอารมณ์ดีคนหนึงได้เดินเข้ามาหาข่อยพร้อมห้อยยิ้มอันเบ่งบานเฮ็ดให้ข่อยได้ slow life กับที่นี่บ่น้อยเลยเกิดข่อยเต็มไปด้วยเม็ดทรายข่อยย่างเลาะทั่วๆไปเพื่ออยากจะหามุมเก็บภาพแต่ปรากฏว่าบ่เป็นอย่างที่คิดเพราะพื้นทรายเต็มไปด้วยรอยตีนข่วยตีนง่วงตีนคนและขี้ข่วยอันหลากหลายข่อยเลยบ่ได้ภาพประทับใจปานใดอาจเป็นย้อนข่อยมา2ฤดูนี้บ่ค่อยงามแดอีกอย่างทิวทัศน์ภูท้องฟ้าแนมก็บ่ค่อยเห็นเต็มไปด้วยแต่หมอกปกคลุมอาจจะเป็นย้อนโซนนี้ยังมีฝุ่น PM 2.5 ที่ยังขังอากาศในภูมิภาคหลายอยู่แต่น่าเสียดายที่ข่อยบ่ได้ลงไปหาทรายที่วัดบุงคำเป็นบ่อนที่สุดเกือบโดนก็ว่าได้จะเห็นที่นั้นมีพื้นที่สวยงามสะอาดกว่าในตอนที่ข่อยมาครั้งนี้แต่ก่อนบ่อนนี้เขาจะว่าเป็นบ่อนที่นิยมมาเที่ยวจุดนี้เป็นบ่อนที่งามที่สุดในดอนแดงเลยเฮ็ดให้ข่อยอยากลงมาเพียงบ่อนนี้จุดเดียวเพราะจุดสนใจทางหน้าก็แม่นผาแตกอันเดียวกันแต่จังใดข้อยก็บ่เสียใจที่ได้มาช่วงนี้และคุ้มค่าที่ข้อยได้มาบ่อนอันแสนสงบแห่งธรรมชาติหนทางยังมีหลายเส้นทางที่ต้องก้าวออกไปย้อนว่าโลกของเฮานั้นแม่นกว้างใหญ่ไพศาลกว่าที่เฮาคิดดังนั้นมันจึงจำเป็นที่เฮาจะออกไปค้นหาคือดังคำสุภาษิตลาวที่ว่าบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนใกล้บ่ไปหาเฮียนก็บ่ฮอดมีความรู้ลาก่อนดอนแดงสบายดี